สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมเอมาเกียนทีวีนะครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีห้อยหัวแบบสไปเดอร์แมนนะครับก็ที่จริงก็เราไม่ต้องใช้สกินสไปเดอร์แมนครับใช้สกินอะไรก็ได้นะครับแล้วก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าทำยังไงครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับจะห้อยหัวขยับได้ด้วยนะครับนี่ครับแบบนี้ขยับได้สงสัยไหมครับมันยังไงนะครับมันจะเป็นขี่หมูครับหมูหมุนก็ของก็มีบล็อกไม้ครับน้ำยาล่องหนครับรั้วครับไข่หมูหรือไข่ม้าครับอานครับแล้วก็เชือกครับตอนแรกเราก็ขึ้นไปแล้วก็ต่อบล็อกแบบนี้ครับเนี่ยครับก็ต่อบล็อกให้ขึ้นมาสูงเท่าไหร่ก็ได้นะครับแล้วก็รั้วบักไว้แล้วก็ไปหาหมูครับได้ลูกหมูเชือกครับไปไหนนั่นเอาเชือกมัดไว้ครับแล้วก็พาขึ้นไปเลยเอามัดไว้ตรงกับรั้วไม้ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับแล้วก็อ่านมาใส่ไปพอเสร็จแล้วปุ๊บก็เอาน้ำยาลงหุ่นแบบนี้นะครับมันจะลงหุ่นตอนนี้ผมก็ติดลงหุ่นไปด้วยนะครับก็ทีนี้เราก็ไปเปลี่ยนชื่อครับเปลี่ยนเป็นดินเนอร์โบนนะครับถ้าไม่เปลี่ยนเป็นดินเนอร์โบนจะไม่กลับหัวนะครับพอเราได้เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนชื่อตามใจชอบก็ได้นะครับแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นดินเนอร์โบนมันจะกลับหัวนะครับก็พอเสร็จแล้วก็เราไปเป็นสไปเดอร์แมนกันนะครับแต่ตอนนี้ผมล่องหนอยู่ครับเหลือกี่นาทีอีก1 นาทีนะครับมันจะมองไม่เห็นนะครับเห็นตรงที่ผมถือบล็อกอยู่ไหมครับก็รอสักครู่นะครับรอสักครู่ครับระหว่างนี้ก็เราจะมาพาชมนี่คือสิ่งที่เราได้แคสเอาไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับก็สอนทำชุดเปลี่ยนสีนะครับใครที่ยังไม่ดูก็ดูครับนะครับส่วนคนที่รู้วิธีทำแล้วก็ไม่เป็นไรครับผมจะมาสอนคนที่ไม่รู้นะครับเลย50 วิครับเราก็มาฆ่าไก่เล่นก่อนดีกว่าก็สร้างบล็อกขึ้นไปแบบนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรกันสร้างบล็อกกี่บล็อกก็ได้ครับเตรียมของก็เป็นบล็อกไม้แล้วก็รั้วไม้หมูอานมาแล้วก็เชือกครับแล้วก็น้ำยาล่องหนครับระหว่างเราก็โยนใส่เพื่อเพิ่มความนานครับ20 วิครับรออีกสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูย้ำนะครับต้องเปลี่ยนชื่อเป็นดินเนอร์โบนด้วยนะครับนี่ครับไล่อีก5ครับนี่ก็ประมาณ5 วิพอดีมั้งครับเนี่ยครับจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับถ้าเราเอาชื่ออื่นก็มันก็จะไม่ได้นะครับนี่ครับก็เราจะลองเปลี่ยนชื่ออื่นดูนะครับมันก็จะไม่กลับหัวนะครับเราจะมาดูกันเห็นไหมครับจะไม่กลับหัวจะนั่งเป็นแบบนี้ครับก็ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นดินเนอร์โบนนะครับต้องเป็นชื่อเป็นดินเนอร์โบนดินเนอร์โบน
นะครับมันก็จะกลับหัวครับไม่เชื่อไปดูครับเนี่ยเป็นไหมก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่มาชมอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ